ชียร์วิ่งกระหืดกระหอบหนีออกจากเรือนด้วยความน้อยใจหวังจะกลับไปยังบ้านพ่อแม่ของตนแต่ทว่ากงผู้เป็นสามีวิ่งกวดตามมาติดๆจนถึงครึ่งทางเชียร์อยู่เดี๋ยวนี้นะเจ้าจะไปไหน ปล่อยข้าจะกลับไปหาท่านพ่อท่านแม่ค่ะในเมื่อใจท่านไม่เคยมีค่าเลยท่านก็ไปอยู่กับนางเสียสิ เจ้าคิดว่าข้าอยากจะทนอยู่กับเจ้านักหรือไงเจ้าอย่าลืมนะว่าข้าต้องสูญเสียอะไรไปบ้างข้าต้องเสียสินสอดไปตั้ง10 แท่งเงินตั้งเท่าไหร่ที่พ่อแม่ข้าต้องจ่ายเพื่อแลกกับตัวเจ้าจนข้าต้องทิ้งคนที่ข้ารักมาแท้จริงแล้วกงมีหญิงคนรักที่หมายปองอยู่ก่อนแต่พ่อแม่บังคับให้แต่งงานกับเชียร์หญิงจากตระกูลผู้ดีกงขัดไม่ได้จึงต้องจำใจพรากจากคนรักมาเข้าพิธีหลังแต่งงานกงยังแอบไปพบคนรักเก่าอยู่บ่อยครั้งเชียร์จับได้ก็ทะเลาะกันรุนแรงแต่นางกล้ำกลืนฝืนทนไว้เพราะไม่อยากให้ชีวิตคู่พังทลายจนกระทั่งหญิงคนรักไปแต่งงานกับชายอื่นกงจึงตัดใจหันกลับมาใช้ชีวิตกับเชียร์อย่างจริงจังทั้งสองมีลูกสาวด้วยกัน1 คนดูเหมือนทุกอย่างจะลงตัวแต่แล้วข่าวว่าหญิงคนรักเก่าหย่าร้างและกลับมาอยู่ที่หมู่บ้านถ่านไฟเก่าก็ปะทุขึ้นอีกครั้งเชียร์ข้าตัดสินใจแล้วว่าข้าจะแต่งนางเข้ามาเป็นเมียน้อยเจ้าเป็นเมียหลวงก็ใจกว้างยอมรับนางเข้ามาอยู่ด้วยนะท่านพี่ท่านพูดอะไรออกมานะท่านจะพาหญิงชู้เข้ามาหยามเกียรติข้าถึงในเรือนเชียวหรือข้าไม่ยอมเด็ดขาดข้าแค่มาบอกให้เจ้ารู้ไม่ได้มาขออนุญาตข้าจะพานางมาอยู่ใครก็ขัดข้าไม่ได้ตลอดเวลาหลายปีข้ายอมท่านมาตลอดข้าทำหน้าที่ภรรยาและแม่ของลูกไม่เคยบกพร่องแต่การที่ท่านจะเอาหญิงคนนั้นมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของข้าถึงในเรือนข้าทนไม่ได้ทนไม่ได้ก็ต้องทนยังไงเจ้าก็ต้องกลับไปกับข้าเจ้าเป็นเมียข้าเสียเงินซื้อเจ้ามาแล้วเจ้าไม่มีสิทธิ์เดินหนีข้าไปไหนทั้งนั้นถ้าพ่อแม่เจ้ากับพ่อแม่ข้าไม่บังคับข้าก็ไม่มีวันยอมแต่งกับคนอย่างเจ้าหรอกก่อนหน้านี้ข้าก็มีคนรักของข้าอยู่ดีๆแต่เป็นเพราะเจ้ากับพ่อแม่เจ้าไปคุกเข่าอ้อนวอนต่อหน้าพ่อแม่ข้าสัญญาเสียดิบดีว่าจะรักและดูแลข้าให้ดีแล้วทำไมวันนี้ข้าถึงกลับกลายเป็นคนไร้ค่าเช่นนี้เล่าเจ้าลืมคำพูดที่เคยให้ไว้กับพ่อแม่ข้าแล้วหรือจะไปก็ไปแต่เจ้าต้องเอาเงินสินสอด10 แท่งของข้ามาคืนให้ข้าเดี๋ยวนี้ เรื่องเงินเจ้าก็จงไปคุยกับพ่อแม่ข้าเองข้าไม่รู้เรื่องด้วยที่แน่ๆคือข้าจะไม่ทนอยู่กับเจ้าอีกต่อไปแล้วถ้าเจ้าไม่มีเงินคืนเจ้าก็อย่าหวังจะได้กลับไปเหยียบเรือนพ่อแม่เจ้าเด็ดขาดกลับไปเป็นทาสรับใช้ข้าที่เรือนเดี๋ยวนี้
ชียร์พยายามดิ้นรนต่อสู้และใช้มือผลักอกของสามีออกสุดกำลัง แต่นางสู้แรงและพละกำลังของชายชะกันไม่ไหวใกล้มือของกงมีก้อนหินขนาดใหญ่ตกอยู่กงคว้าก้อนหินก้อนนั้นขึ้นมาง้างมือสุดแขนแต่ตายไปซะได้ก็ดี ว่าแล้วกงก็ลุกขึ้นยืนเขาได้ลากร่างไร้วิญญาณที่ชุ่มโชกไปด้วยเลือดของเชียร์กลิ้งถลายตกลงไปซุกซ่อนทิ้งไว้ในพุ่มไม้รกทึบข้างทางเพื่ออำพรางความผิดของตนเองเมื่อกงลงมือฆ่าและซ่อนศพภรรยาเสร็จสิ้นเขาก็เดินกลับมาถึงเรือนทำท่าทีปกติดังเช่นไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ้าวแล้วลูกสะใภ้ล่ะนางหายไปไหนเสร็จแล้วทำไมไม่กลับมาพร้อมเจ้าเล่าน างไม่ยอมกลับมากับข้าหรอกแม่ นางหนีกลับไปบ้านแม่ยายนู่นแล้ว ช่างมันเถิด นางไม่อยากอยู่ก็ปล่อยนางไป ไอ้ลูกคนนี้ จะปล่อยนางไปได้อย่างไร เจ้านั่นแหละที่เป็นคนผิด ไปทำอะไรให้นางน้อยใจจะปล่อยเมียดีๆเช่นนี้ไปได้อย่างไรรีบไปตามนางกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ข้าไม่ไป ข้าไม่ได้ทำอะไรผิด นางอยากไปก็ปล่อยนางไปเถอะ ทิ้งไว้สัก2-3 วันเนี่ย เดี๋ยวนางหายโกรธก็กลับมาเองนั่นแหละ เวลาล่วงเลยผ่านไปหลายวันก็ยังไร้วี่แววของเชียร์ที่จะกลับมาและที่ผิดวิสัยยิ่งนักคือไม่มีแม้แต่ข่าวสารหรือคนส่งข่าวจากฝั่งพ่อตาแม่ยายเดินทางมาเลยสักคนปกติหากเชียร์หนีกลับไปบ้านทางนั้นจะต้องส่งคนมาต่อว่าแล้วพ่อและแม่ของกงเห็นผิดสังเกตจึงออกคำสั่งเด็ดขาดให้กงไปตามลูกสะใภ้กลับมาเดี๋ยวนี้ท่านพ่อ ท่านแม่ เชียร์มาถึงที่นี่หรือไม่2-3 วันก่อนข้ากับนางมีปากเสียงกันนิดหน่อย แล้วนางก็วิ่งหนีกลับมาหาพวกท่าน ฮะไม่เจอนะ ลูกข้าไม่ได้มาที่นี่เลย ตั้งแต่เมื่อหลายวันก่อนก็ไม่มีใครเห็นนาง ถ้านางมาถึงข้าก็ต้องเห็นสิ พอรู้ว่าลูกสาวหายตัวไปพ่อตาและแม่ยายก็ร้อนใจอย่างหนักเกรงว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นกับลูกสาวจึงรีบรวบรวมญาติพี่น้องและชาวบ้านออกตามหาทันทีโอ๊ยลูกแม่ เชียร์ลูกแม่ ใครมันช่างกล้าใจร้ายทำกับลูกข้าได้ลงคอ สวรรค์ช่างใจร้ายนะ เมียจ๋าโธ่เชียร์ข้าไม่น่าปล่อยเจ้าเดินมาคนเดียวเลยข้าผิดเองพ่อตาแม่ยายจ้องมองกงด้วยสายตาเครียดแค้นมั่นใจเต็มอกว่าต้องเป็นฝีมือของเขาแต่ไม่มีพยานหลักฐานใดมัดตัวได้จึงจำใจต้องปล่อยฆาตกรลอยนวลไปด้วยความคับแค้นงานศพของเชียร์เพิ่งผ่านไปได้ไม่นานกงก็รีบออกหน้าไปรับไหมชีแฟนสาวคนเก่าเข้ามาสวมรอยเป็นภรรยาคนใหม่ของเรือนโธ่เด็กน้อยตาดำๆช่างน่าสงสารจริงไม่เป็นไรนะลูกต่อไปนี้แม่ไหมซีจะดูแลเจ้าเองจะรักเจ้าเหมือนลูกในไส้เชียว ขอบใจเจ้านะไหมซีข้าคิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกเจ้า
เจ้าช่างมีเมตตานัก กงโผล่เข้าไปสวมกอดไหมชีจากด้านหลัง สุขใสสูดดมความหอมจากซอกคอของนาง โดยไม่สนสายตาใคร เขาหลงไหลในตัวภรรยาใหม่จนหน้ามืดตามัว ทิ้งเรื่องราวเลวร้ายทุกอย่างไว้เบื้องหลัง ราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่เดือน เมื่อแน่ใจว่ากงตกหลุมพรางเสน่หาของนางอย่างถอนตัวไม่ขึ้น หน้ากากแสนดีของไหมชีก็เริ่มหลุดลอก หิว ข้าหิวข้าว แม่จ๋า ข้าหิวข้าว โอ๊ยน่ารำคาญจริง ร้องอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืน ไปให้พ้นหน้าข้าเลยนะไอเด็กเหลือขอ มัวแต่เรียกหาของกิน ข้าไม่ใช่แม่เจ้านะ ท่านพี่ ท่านกลับมาแล้วหรือ ข้าเหนื่อยเหลือเกิน ลูกของท่านดื้อรั้นไม่ยอมกินข้าว เอาแต่ร้องไห้กวนใจข้าทั้งวัน ข้าทำอะไรก็ไม่ถูกใจเขาเลย เฮ้ยช่างเถอะเมียจ๋า เจ้าอย่าไปสนใจนักเลย ปล่อยให้ร้องไปเถอะ หิวมากๆเข้าเดี๋ยวก็ทนไม่ไหว ต้องกินเองนั่นแหละ เจ้ามาเหนื่อยๆมาพักผ่อนกับข้าดีกว่า กงไม่แม้แต่จะเดินไปดูว่าลูกของตัวเองสู้ผอมและหิวโหยเพียงใด เขาช้อนตัวไหมชีขึ้นและเดินเข้าห้องนอนไป หิว ข้าหิวข้าว แม่จ๋า ข้าหิวข้าว หนวกหูจริง ปล่อยให้ร้องไปเถอะ เดี๋ยวก็เหนื่อยหลับไปเองท่านพี่ อืม ช่างมันเถอะ โอ้ลูกแม่ ไม่ร้องนะ โอ้เดี๋ยวแม่ป้อนข้าวให้หนูกินนะ ไม่ร้องนะ ไอตัวเล็ก โอ้ไม่ร้องนะ นั่นใครนะท่านพี่ ทั้งสองรีบหดหัวกลับเข้ามา แอบหายใจรัวเร็วด้วยความกลัวสุดขีด กงกลั้นใจชะโงกหน้ากลับไปดูอีกครั้ง ทว่าร่างของเชียหายไปแล้ว เหลือเพียงเด็กน้อยที่นอนหลับสนิทอยู่บนพื้น กงและไหมชีกำลังเดินแบกจอบเสียมกลับจากไร่ บรรยากาศรอบข้างเริ่มสลัวลง ท่านพี่ รอข้าเดี๋ยวนะ ข้าขอไปทำธุระหลังพุ่มไม้นั่นหน่อย อืม
รีบไปรีบมา ฟ้าจะมืดแล้ว ไหมชีเดินหายเข้าไปหลังพุ่มไม้ เมื่อทำธุระเสร็จ นางเดินแหวกกอหญ้ากลับออกมา ผีหลอก ไหมชีสติแตกทิ้งตะกร้าและวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงไปตามทางดินอย่างไม่คิดชีวิต ข้าเห็นนางจริงๆนะท่านพี่ นางขี่คอท่านอยู่ นางกลับมาเอาคืนแน่ เจ้าอย่าพูดจาเหลวไหล นางตายไปแล้ว นางจะกลับมาได้อย่างไร ทว่าคำพูดปลอบใจของกงไม่อาจหยุดยั้งความอาฆาตได้ นับจากคืนนั้น ผีเชียก็เริ่มปรากฏตัวหลอกหลอนทั้งคู่อย่างหนักหน่วงแทบทุกคืน กง เจ้าใจร้ายนะ เจ้าต้องชดใช้ ในที่สุด ไหมชีก็รีบเก็บกวาดเสื้อผ้าใส่ห่อผ้า แล้ววิ่งหนีออกจากเรือนกลับไปหาแม่ของตน ทิ้งให้กงต้องเผชิญหน้ากับผลกรรม และวิญญาณพยาบาทของเชียเพียงลำพัง พอแล้ว พอแล้วเชียร์ข้าเจ็บแล้ว ข้ากลัวแล้ว ความทรมานที่สะสมมาหลายคืนทำให้เส้นความอดทนของกงขาดสะบั้น เขาพังประตูเรือนวิ่งเตลิดออกมากลางหมู่บ้านด้วยสภาพเลือดอาบหน้า ข้าเองอะข้าเป็นคนฆ่านางเอง ข้าเอาหินทุบหัวเชียร์จนเละ เลือดนางกระเด็นเต็มมือข้าเลย ข่าวการสารภาพบาปของกงแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วจนไปถึงหูของครอบครัวเชียร์ เจ้าทำอะไรลูกสาวข้า พูดความจริงออกมาเดี๋ยวนี้นะ ก็ข้าเสียดายเงินตั้ง10 แท่งนี่นาข้าจะเอาไหมสีมาอยู่ด้วย นางก็ไม่ยอมอ่ะ ข้าก็เลย ตุ๊บ เอาหินทุบหัวนางจนเละไปเลย นางสมควรตาย จับตัวมันไป พามันไปเฝ้าไร่เสียวันนี้เลย คำว่าเฝ้าไร่ทำให้พ่อแม่ของกงสะดุ้งเฮือก พวกเขารู้ดีว่ามันคือข้ออ้างในการนำตัวไปรุมสังหารทิ้งกลางป่าลึก